วันนี้เราตัวต่อตัวเลยเหรอ ปิด พี่ ร้านให้เลยเป็นเกียรตินะผมรอพี่มานานมากแล้ว ผมอยากมากินฝีมือพี่มากร้านพี่นิยามตัวเองว่าอะไรอะ ตอนนี้เราเป็น modernist couple มันจะปรับเปลี่ยนเฉพาะหน้าตาร่วมสมัยเฉยๆแต่แบบสิ่งที่นำเสนอมันคือเมนูที่เราเจอกันบ่อยๆในการกินซูชิอยู่แล้วผมแค่ปรับหน้าตามันบางตัวก็ใช้เทคนิคอะไรใหม่ๆเข้ามาช่วย แต่ก็ยังยึดรากฐานเดิมไว้อยู่พี่บลีฟยังไงถึงได้ร้านเนี้ยเอาตัวตนเราเป็นหลักพี่จริงๆแล้วคือผมไม่ค่อยชอบอะไรเหลี่ยมๆชอบอะไรที่มันมนๆลบขอบลบมุมคือผมไปนั่งดูสมุดจดเก่าๆตอนเด็กๆผมแม่งวาดเลเยอร์เนี้ยไว้ว่าเกือบ20 ปีแล้วอะเหมือนร้านในฝันเลยครับคือผมไปเห็นในหนังสือสมัยก่อนที่ต้องแบบเวลาหมอเขาเรียนอะเขาจะเป็นเหมือนโรงหนังเหมือนโรงละครนะพี่แล้วนักเรียนหมอเขาก็นั่งเลคเชอร์จดอยู่แบบแล้วก็เขาก็จะเอาแบบซากสัตว์ซากอะไรมาตัวหนึ่งตรงกลางแล้วก็อาจารย์เขาก็จะอธิบายว่าส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งในบรีฟของเราคือ Anatomy Theaterขออนุญาตเสิร์ฟครั้งแรกกันนะครับเป็นชุดอาหารต้อนรับครับพี่อันนี้เป็นหนวดของปลาหมึกอาริอิกะนะครับผมข้างล่างจะเป็นซอสที่ทำจากมัสตาร์ดแล้วก็มิโซะครับตัวทาร์ทาเลตของเขาทำจากมันฝรั่งบดกับใบมิซุบะหรือคล้ายๆขึ้นช่ายญี่ปุ่นครับแล้วก็จะมีเจลบางๆที่ทำจากมะเขือเทศสกัดครับแล้วก็มะเขือเทศสดอยู่ข้างบนนะครับผมมันคือรสที่คุ้นเคยพี่มันแค่ปรับอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเล่นกับ texture มันอันนี้เป็นอังคิโมะหรือว่าตับปลามองฟิชตุ๋นเป็นเวลา6 ชั่วโมงจากนั้นก็ผสมกับเปลือกของแตงโมดองกับกากสาเกครับแล้วก็จะมีปลาโคฮดะซึ่งเป็นปลาตะเพียนทะเลดองกับเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็แควิเวียร์อยู่ข้างบนส่วนตัวเปลือกเขาเราใช้ข้าวซูชิครับก็เอาไปทำเป็นคล้ายโจ๊กแล้วก็เอาไปปาดให้แบนแล้วก็เอาไปอบแล้วก็ขึ้นรูปให้มันเป็นแบบเหมือนทาร์ทเลตครับส่วนท้ายสุดอันนี้เป็นอาหารของชาวประมงเลยเรียกว่านาเมโดะคือชาวประมงญี่ปุ่นอ่ะพกขิงสดพกข้าวพกมิโซะขึ้นเรือเขาจับอะไรมาได้เขาก็จะสับกับมิโซะกับขิงสดแล้วก็ทานคู่กับสวยร้อนๆเราก็เลยเอาไอเดียนี้มาทำเป็นปลาอินทรีนาเมโดะกับมัสตาร์ดซีสข้างบนแล้วก็มีสาหร่ายอบกรอบไปเลยชาวประมงคอร์สนี้จะเป็นคอร์สซาชิมิของประจำวันนะครับสำหรับคอร์สนี้ผมอยากเก็บเอาไว้แบบคลีนไม่ได้มีซอสอะไรเข้ามาแบบเจือปนมากแต่ว่าใช้เทคนิคในการดึงรสชาติปลาออกมาเต็มๆครับทั้ง2ชิ้นเป็นปลาตาเดียวนะครับพี่โคดีตัวล่างสุดคือคิราเมะครับเนื้อเขาก็เลยแบบนุ่มเนียนอร่อยหอมส่วนคาเรเนี่ยเนื้อเขาไขมันเยอะนิดนึงปลาเวลาทำซาชิมิกับเสิร์ฟซาชิมิกับเสิร์ฟซูชิแตกต่างกันนะพี่อันนี้คือซาชิมิครับตีไปง่ายๆคือนมกับชีสพี่ซาชิมิเนี่ยสามารถจะเป็นนมก็คือของสดของดีปรุงแต่งนิดหน่อยน้อยนิดพอแต่ชีสเนี่ยคือเอาไปทำเป็นซูชิก็คือผ่านการบ่มผ่านการเอจผ่านกรรมวิธีมาหนึบหนับจานสวยจังพี่รู้ไหมพี่ไม่ได้แค่เลือกปลาเก่งนะพี่เลือกจานเก่งด้วยนะจานที่สวยมากเลยผมไม่เลือกอะไรที่เป็นเงาเลยสังเกตจานผมไม่มีเงาสักอย่างเลยเป็นด้านๆเลยแต่ละสีแล้วมันก็มินิมอลค่อนข้างมินิมอลพอควรครับใช้จานเป็นแคนวาสใช้วัตถุดิบเป็นเพนติ้งแทนจานเวลามันถ่ายรูปแบบแสงมันลงตามรูแสงสะท้อนมันสวยมากเลยพี่เมจิมาคุโระครับพี่โค้ดหรือว่าเบบี้บลูฟินทูน่าครับตัวนี้ประมาณ6 โลกว่าเองทั้ง3ชิ้น texture ไม่เหมือนกันนะครับอาคามิชูโทโร่โอโทโร่เดี๋ยวผมเทียบให้ดูอันนี้คือส่วนเดียวกันตัวนี้6 โลครึ่งตัวนี้160 กิโลถ้าเอาชิ้นเนี้ยมาอยู่ตรงเนี้ยเขาคือเท่านี้เองของปลาตัวนี้ขนาดนี้ก็ชิ้นแรกของที่พี่โค้ดทานก็คือส่วนนี้อาคามิรสชาติเด็กอะพี่คือเนื้อเนียนกริบเลยเดี๋ยวชิ้นที่2พี่โค้ดกำลังจะทานส่วนนี้พี่เสิร์ฟอันนี้พี่ทำให้ผมหน้าเพื่อนผมลอยมาเลยเพื่อนผมอะลงมติเป็นเอกฉันท์ว่าไม่รู้พี่ทำยังไงแต่พี่เสิร์ฟเมนูนี้ที่ไรพวกผมประทับใจทุกทีเพื่อนดีด้วยแหละมีรุ่นพี่คือเขาทำร้านชื่อร้านอูมิครับแล้วเขาก็คนนี้เป็นคนที่บ้าทูน่ามากแล้วคอนเนคชั่นเรื่องทูน่าเขาดีมากเขียงที่เราซื้อกันนะครับชื่อว่าอิชิจิครับซึ่งพี่นัทอูมิเขาแบ่งมาให้เราเพราะฉะนั้นทูน่าผมได้ดีตลอดและชิ้นสุดท้ายที่กำลังจะทานนะครับคือส่วนตัวท้องของทูน่าเลยครับเรียกว่าโอโทโร่ครับข้อนี้เราอยากจะเสิร์ฟอะไรเปรี้ยวๆเพราะว่าตัดกับรสชาตินิดนึงครับก็เลยเป็นปูขนครับอันนี้เค้กอันนี้จากฮอกไกโดครับผมตัวนี้ใส่ถ่านเหรอฮะ
เป็น มันยังขยับ มัน อยู่ ยัง เลย ขยั อะ บอยู่ใช่คือเราพยายามจะเอาวัตถุดิบมาโชว์ให้ลูกค้าเราเห็นว่าเขาจะได้เรียนรู้กับเราไปด้วยว่าสิ่งที่เขากำลังจะทานครับผมนึ่งแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำส้มสายชูที่กลั่นจากกากของสาเกกับโชจุมันไม่ใช่รสชาติใหม่อะไรเลยมันแค่เราทำสิ่งที่ถูกต้องเฉยๆเองครับ มันจะมีคำว่าโน้ตในวงการดนตรีกับอาหาร ผมเติมอีกคำหนึงคือคำว่าบีทผมกินพี่แต่ผมว่าบีทมันสนุกอะ ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะเอาจริงตอนผมเรียกเรียงเมนูผมคิดเสมอว่าผมกำลังจะเปิดคอนเสิร์ตยังไงให้มันเหมาะกับสไตล์เราผมก็คงไม่ค่อยเหมาะกับแบบเริ่มจากเพลงช้าๆเพลงเศร้าๆหรอก ใช่ ผมอยากเปิดอะไรที่แบบปุ้มพุแม่งขึ้นมาก่อนเลย ใช่ถ้าเป็นพี่จริงๆนะแล้วมันเป็นบีทที่มันสนุก ปลาตัวนี้ชื่อเมฮิคาริครับอันนี้เราแร่เขาแผ่เป็นบัตเตอร์ฟลายนะครับแล้วก็เอาไปแอร์ดรายครับให้หนังเขาตึงๆแล้วเราก็เอาหนังเขาไปย่างครับผมส่วนตัวซอสครับทำจากงาขาวบดครับมิโซะแดงครับผมข้างๆกันเป็นเยลโล่สกินี่ครับเป็นผักที่ปลูกจากแปลงที่เชียงใหม่เช่นกันอันนี้ไอโซะอวาบิครับปกติแล้วเป่าคือเนี่ยเขาจะนึ่งเป็นเวลานานๆเพื่อให้เขานุ่มแต่ว่าจริงๆแล้วมันเสียรสชาติความหอมของเป่าฮื้อไปอันนี้เราเลยนึ่งที่อุณหภูมิต่ำในระยะเวลาสั้นๆมากๆเลยตัวซอสข้างล่างนะครับทำจากตับของเขาแล้วก็กระเทียมดำมันเคี้ยวนิดนึงแต่ว่ามันยิ่งเคี้ยวอ่ะมันมีรสชาติหอยรสชาติทะเลรสชาติสาหร่ายมันค่อยออกมาข้างๆมีข้าวโอนิกิริที่มีซอสอูนิอยู่แล้วผมเอาไปย่างเอาลงไปคลุกกับซอสที่เหลือไข่ตุ๋นครับพี่โค้ดครับไข่เราใช้ไข่แม่ไก่แก่นะครับแล้วก็มีชิราโกะครับไข่อ่อนของปลาคอสนะครับลมควันครับปลาหมึกหิ่งห้อยครับโคตารุอิกะกำลังเข้าฤดูนี้เลยโฟมข้างบนทำจากดาชิครับน้ำสต๊อกปลากับเปลือกของพาร์เมซานชีสครับขอบคุณที่ทำตามที่ร้องขอนะพี่นะ เล่าเรื่องเขาชีวิตผ่านอาหารแล้วกันเนาะช่วงเวลาชีวิตผมว่าอาหารมันบอกเรื่องราวคนได้ดีนะตอนผมคิดเมนูผมคิดถึงเรื่องตอนผมเด็กๆเลยโอ้โหกิจกรรมเยอะมากเลยแต่ผมว่ามันจะพิเศษกว่านั้นคือมันจะอร่อยด้วยอร่อยได้แน่นอนคำแรกอะไรพี่คำแรกผมอยากทำฟุโตมากิครับโรใหญ่ๆที่แบบมีไส้ไข่หวานไส้อะไรพวกนี้คืองานแรกของผมตอนนั้นแม่ผมทำงานร้านซูชิที่อเมริกาแล้วก็ผมก็เกเรผมก็ไม่ค่อยไปเรียนเขาก็เลยอย่างนั้นถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงานก็เอาผมเป็นเด็กล้างจานก่อนเลยทรมานมากที่ตอนล้างจานทีแรกตอนกลางวันนี่แขกเยอะมากประมาณแบบ50-60 คนแล้วเขากินพวกแบบร้านเซ็ตพวกกล่องเบนโตะสมัยก่อนอเมริกาแล้วในเบนโตะนั้นก็จะมีแบบไก่เทอริยากิมีข้าวแล้วก็มีไอ้เจ้ามากิเนี้ยคุโตมากิเนี่ยแถมอยู่ในเซ็ตคือเราอยากเลื่อนเข้ามาทำซูชิอยากเลื่อนเข้ามาทำอาหารแต่ก็มันก็มี position เปิดเพราะนั้นเราก็เลยพยายามแบบเฮ้ยจัดการงานตัวเองให้เสร็จเร็วๆขึ้นเพื่อที่เราจะมีเวลาเหลือไปช่วยเขาประมาณนี้ก็คือซูชิอันแรกที่ทำในชีวิตเลยดีกว่าคือคุโตมากิพี่อยากตั้งแต่ทำข้าวเลยไหมตอนนั้นเด็กล้างจานเป็นคนหุงข้าวเราก็ต้องหุงข้าวล้างข้าวก่อนตั้งแต่ทีแรกเลยครับพอทำข้าวได้แล้วค่อยแบบเริ่มไปช่วยหั่นผักเริ่มอะไรอย่างเงี้ยปลานี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้จับแน่นอนเขาจะมีคำพูดหนึ่งตอนผมเด็กๆจะเป็นเชฟทำซูชิได้เนี่ยต้องล้างจานก่อนโอ้โหกี่ปีก็ไม่รู้เกือบ2 ปีแม่เราก็ไม่ให้พวกเราขึ้นสักทีคงแบบเขามีวิธีสอนเราในวิธีของเขาซึ่งจริงๆไม่มีแม่ก็ไม่มีทุกวันนี้นะความเป็นแม่มันทำให้พี่รักอาหารไหมเพราะเรารักแม่ด้วยแหละนี่ใช่ไหมเมนูแรกของชีวิตพี่ที่ฝึกทำนะครับพี่มีทรงจะเป็นเชฟอยู่แล้วไหมเอาจริงเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเหมาะกับเราที่สุดตั้งแต่เด็กนะพี่อาจจะผมแบบลายล้อมด้วยอาหารลายล้อมด้วยคุณพ่อก็ทำโรงแรมอยู่ภูเก็ตตอนนั้นคุณแม่ก็อยู่อเมริกาทำอาหารแล้วกว่าจะได้ทำแบบที่ทำอาหารเต็มๆนี่เมื่อไหร่ครับพี่ตอน18-19ก็เริ่มได้จับปลาแล้วได้ทำซูชิแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันแบบมันหลุดไปนิดนึงผมทำคำนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมวางแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังได้เลยพี่นี่ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยได้เลยครับคำนี้คืออูนิครับมันจะมีช่วงหนึ่งของชีวิตตอนนั้นติดเที่ยวสมัยนั้นคือพี่คนที่ทันรุ่นเรฟที่แบบเพลงแบบอิเล็กทรอนิกส์มาอะไรนึกออกครับและการไปแบบไปเรฟมันก็ต้องมีแบบสิ่งเสพติดเข้ามาเกี่ยวด้วยความที่ไปเยอะไปบ่อยรู้จักคนเยอะไม่รู้อะไรมันดึงดูดเวลาเราคุยกับใครเราก็ไปสนิทกับคนนู้นคนนี้ก็เริ่มขายยาพี่อยู่อเมริกานะแล้วพี่ไม่กลัวหรอตอนเราเด็กกับพี่มันไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนั้น
แล้วก็เงินได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะโอ้สมัยนั้นคือแบบผมแบบ19-20ขับแบบขับเบนซ์ขับปอร์เช่คือแบบใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอ่ะก็เลยเป็นที่มาของอูนิเฮ้ยสมัยก่อนอูนิแม่งแพงนะผมนั่งกินอูนิได้ทุกวันแบบแต่ก่อนผมเดินเข้าร้านเหล้าอ่ะร้านเหล้าฝรั่งแบบใหญ่ๆเลยนะแบบด้านซ้ายด้านขวาผมนี่แบบยาเสพติดเต็มเสื้อเลยอ่ะ แล้วความมันมาแตกยังไง ผมมาเก็บของไว้ตรงห้องนอนเก่าผมแต่ก่อนผมอยู่กับแม่แล้วผมก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกใช่ไหมแล้วอะไรโดนใจแม่ไม่รู้แม่เดินลงไปที่ห้องนอนเก่าผมไปเปิดตู้นั้นซึ่งแบบมันไม่มีใครเปิดมาเป็นปีแล้วอะแล้วผมเห็นแบบแม่เห็นป้าเห็นน้องสาวผมทุกคนแบบนั่งอยู่ห้อง living room อะแล้วก็แบบแม่ก็ร้องไห้แล้วเขาก็แบบมอนทำไมทำอย่างนี้แบบเนี่ยถ้าเกิดตำรวจมาเจอเราติดคุกกันหมดบ้านเลยนะลูกอย่างเงี้ยก็พอผมเห็นช็อตนั้นปุ๊บผมหยุดผมเลิกทำทุกอย่างกลับมาทำงานเหมือนเดิมปกติอันนี้ผมจะทำทูน่าจาตากิครับส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นเมนูที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตผมเลยตอนนั้นป้าทำงานร้านไทยแม่ทำงานร้านญี่ปุ่นแล้วกลับบ้านมาครับเขาจะนั่งกินเบียร์กันหน้าทีวีแล้วก็มีผมอยู่ในนั้นมันนึกถึงที่ไรมันอบอุ่นทุกทีอะพี่แล้วนี่คือกับแก้มที่ป้าชอบที่สุดเขาช่วยพี่ยังไงในเหตุการณ์อย่างนั้นนะเขาด้วยความเป็นเขาเป็นลูกผู้ชายสูงมากนะพี่เขาแบบรักผมเหมือนลูกแต่ว่าดูแลผมแบบเหมือนผู้ชายคุยกันซะมากกว่าเขาไม่ดุผมนะแต่เขาจะใช้เหตุผลมาคุยกับผมซึ่งผมแบบผมโคตร respect เลยอะและอันเนี้ยก็คือแม่ถามว่าวันนี้จะกินอะไรวันนี้เป็นคำตอบของป้าตลอดไม่ปีกไก่ทอดก็ทูน่าทาทากิซึ่งแบบมันเป็นเมนูที่ง่ายๆนะพี่แต่ว่ามันเป็นความหลังเราอะผมก็เลยคิดว่าเป็นเมนูที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตเอาจริงนะตอนพี่กินตอนนี้ผมในหัวผมยังนึกถึงโมเมนต์นั้นอยู่เลยทุกครั้งที่ผมเจอเมนูเนี้ยในร้านญี่ปุ่นอื่นนะผมก็จะนึกถึงพวกเขาอันนี้คือช่วงท้ายๆของผมนะในชีวิตที่อเมริกาอันนี้เป็นเมนูซิกเนเจอร์ของเจ้านายเก่าผมชื่อเชฟมอริโมโตะที่อยู่นาปาเป็นจุดที่ทำให้ผมอยากย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยมากกว่าซึ่งงานแม่งหนักมากพี่มัน16 ชั่วโมงต้องมี7 วันบางทีก็แบบเดือนนึงหยุดวันนึงอะไรเงี้ยแล้วพี่ไปฝึกอยู่นานไหมหลายร้านไหมแต่ก่อนผมเปลี่ยนร้านบ่อยนะพี่เพราะคือผมชอบเชฟคนไหนอย่างเงี้ยผมก็จะไปขอไปทำงานด้วยบางทีแบบสมัครไม่ได้ร้านเต็มพนักงานเต็มผมก็จะไปขอเขาทำงานฟรีคือทุกคนยังเป็นโอสคูลอยู่ทุกคนจะไล่ผมกลับไปอยู่ที่เบสิกหมดเลยเรียกว่า5 ปีถึง 7 ปีแรกดีกว่าผมฝึกเป็นเบสิกซะหมดเลยซึ่งมันดีนะพอเราได้รากฐานอะไรพวกนี้แล้วอะไอ้ชั้นกลางชั้นบนเนี่ยเริ่มง่ายละมันก็มีความสุขนะมันก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมคิดถึงบ้านอันนั้นกี่ปีที่แล้วอะถ้าจานนี้ก็น่าจะ15 ปีเพราะผมกลับไทยมา13-14 ปีผมชอบกลิ่นจานนี้มากเลยนะเป็นกลิ่นที่ดีมากครับครบรสอ่ะเปรี้ยวเค็มมันหอมมีผักตัดมีกระเทียมอ่อนๆนิดๆแล้วพี่รู้เมื่อไหร่ว่าพี่พร้อมแล้วที่พี่กลับมาเมืองไทยหลังจากจานนี้แหละเราพยายามกลับทุกปีนะก็คือเราดูแบบสภาพตลาดของประเทศไทยนะครับจนปี2010ว่าเราพร้อมแล้วแหละที่จะกลับมาคนไทยเริ่มกินอาหารญี่ปุ่นเยอะแล้วอะไรเงี้ยเรามีช่องทางแบบหากินเรามีช่องทางทำงานแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นเมนูที่ทำให้คนรู้จักเราแรกๆเลยดีกว่าในประเทศไทยนะครับคือโทโร่แคลเวียร์แล้วก็ทรัฟเฟิลครับขึ้นอยู่ในเมนูอะลาคาร์ทเราของร้านใหญ่เราที่พิเรหลังสวนด้วยฟุ้งผลตอบรับดีไหมตอนกลับมาเปิดแรกๆโอ้สมัยนั้นพี่เชฟชาโบคือแบบ 2,000 นี่ถือว่าแพงแล้วนะแล้วผมขาย 6,000 อ่ะเต็มตลอดเปิดแรกๆความยากมันยากยังไงคือลูกค้านะครึ่งนึงก็ยอมเปิดใจว่ามีอะไรใหม่ๆแต่อีกครึ่งนึงเขายังกินซาชิมิคำโตๆเขายังกินแบบซูชิคำโตๆอยู่แล้วแบบมาเจอเราคำเล็กๆพอดีคำตาก็ตัดแบบตามที่มันถูกต้องอ่ะแต่ผมอันนึงคือพลังของพี่ผมเป็นพลังตอนที่อยู่ที่นั่นอ่ะพลังพี่แรงนะใช่ตอนที่ผมเห็นพี่แรกที่แรกๆผมเห็นพลังคนที่อยากทำให้มันดีในทุกๆอย่างตอนนี้ก็ยังเป็น
อันนี้คือฟิเลเวอร์ชัน2นะครับพอเราโดนโควิดไปเราไม่สามารถเปิดร้านใหญ่ได้ละเราก็เลยย้ายมาอยู่ที่บ้านหุ้นส่วนเราที่4 พระยา ร้อยมหาเศรษฐ์ ร้อยมหาเศรษฐ์ ที่นั่นก็สวยมากเลย มันอบอุ่น มันเป็นบ้านของคนรักอาหารอยู่ด้วยกัน เป็นเวิร์กทั้งเวิร์กเลยมหาเศรษฐ์อยู่ข้างหน้า ใช่ สำรับอยู่ข้างล่าง แล้วก็ฟิเลอยู่ข้างบนและเวอร์ชัน2ก็มีบาร์มหานิยมถัดมาอยู่ติดกับเรา ใช่ติดกันหมดเลย ก็เป็นที่แฮงเอาท์ของแบบของพวกเราหลังเลิกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยใครคิดอะไรไม่ออกก็แวะมา4 พระยา อันนี้คือที่เสิร์ฟที่นู่นใช่ไหมฮะ อันนี้คือที่เสิร์ฟที่นู่นอันนี้คือเริ่มเป็นตัวเรามากขึ้นละอันนี้คิมเบไดฟิกแล้วก็ซอสสาหร่ายครับพออยู่ที่นู่นเราจะเริ่มเล่นกับวัตถุดิบเยอะขึ้นเริ่มแบบผสมผสานในแนวเราเยอะขึ้น การไปอยู่ตรงนั้นเป็นไงบ้างพี่ โอ้ยผมจำได้เลยตอนนั้นยังไม่มีครัวกลางด้วยแล่ปลากันข้างหลังแบบโล่งๆไม่มีกันสาดไม่มีอะไรเลยฝนตกทีนี่โอ้โหหนีฝนกันแบบ ก็สนุกชาเลนจ์ดีครับ ที่เล่าคนที่ไม่ได้ทำอาหารอย่างผมฟังหน่อยสิว่าแค่ข้าวกับปลา มันทำให้พิเศษยังไง กว่าจะมาเป็น2 อย่างเนี่ยพี่โอ้โหเบื้องหลังนี่แม่งเยอะมากๆเลยครับ ยังไงพี่ ก็อย่างที่ผมบอกไปทีแรกอะนมกับชีสเอาละกันการทำซูชิอะพี่มีตังค์อะพี่ซื้อนมที่ไหนก็ได้ถูกไหมนมแพงๆอิมพอร์ตมาได้หมด แต่พี่ต้องใช้ฝีมือต้องใช้ความเข้าใจนมเพื่อที่พี่เอามาทำเป็นชีสได้ซูชิเหมือนกันเลยครับ การเอาปลาดิบตัวหนึ่งอะเอามาบ่มเอามาจัดการในวิธีแบบของมันเพื่อให้มันพร้อมที่จะทานคู่กับข้าวอะอันเนี้ยเรื่องยากเรื่องสำคัญมาก แล้วข้าวพี่เอามาจากไหนเนี่ย ข้าวตอนนี้เราให้อาจารย์ที่เขาแบบมีความรู้เรื่องข้าวมากๆเรื่องการเบลนด์ข้าวอะครับเขาผสมข้าวให้เราทำมาจากจังหวัดเกียวโตแล้วก็ส่งมาให้เราเป็นข้าวทั้งหมด3 สายพันธุ์เขาดูว่าน้ำส้มเราใช้น้ำส้มอะไรเขาแนะนำให้ใช้น้ำส้มนี้นะกับข้าวอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าที่เราเห็นมีข้าวกับมีปลาโปะอยู่ในนั้นมันมีวิธีคิดซ่อนอยู่ ใช่ มันมีความคิดของเรามันมีสิ่งที่เราเรียนรู้มาตลอดชีวิตมันมีประสบการณ์ของเราอยู่ในก้อนคัตสึโกไดครับลูกปลากระพงครับอันนี้เฉพาะฤดูนี้เลยครับผมแต่ละคนก็มีวิธีทำแตกต่างกันใช่ไหมของเราอ่ะเราบ่มเขาเสร็จแล้วเราเอาไปบ่มต่อในดอกและใบซากุระให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงไซโยริครับปลาเค็มญี่ปุ่นครับอันนี้เราอยากให้มันกรอบละจะบอกกันว่าซูชิอะพี่เวลาที่เรามาเสิร์ฟสไตล์โอมาคาเสะมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเราปั้นซูชิได้เราก็สามารถเสิร์ฟโอมาคาเสะได้ซึ่งมันผิดเลยมันไม่ใช่แค่ซูชิ1 คำบนจานอะมันคือความตั้งใจความคิดทั้งหมดที่อยู่ในคอร์สหนึ่งเต็มแล้ววันที่พี่ร้านตรงนู้นน่ะตอนวันนั้นพี่รู้สึกไงบ้างอ่ะ มันก็ผูกพันนะมันอยู่กันมาแบบเป็น10 ปีอะแล้วก็ถึงแม้เราไม่ได้ปิดถาวรแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ผูกพันทางใจอะครับพี่ผมออกคนสุดท้ายผมจำได้ผมมานั่งดูร้านตัวเองตอนที่ไม่มีใครนั่งเงียบๆนั่งอยู่เป็นชั่วโมงเลยก็คิดถึงเรื่องราวต่างๆถึงอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดถึง direction ใหม่ว่าเราจะไปยังไงต่อในอนาคต ตอนนั้นมีแผนสำหรับร้านต่อไปหรือเป้าหมายมาหรือยังพี่ ตอนนั้นที่ปิดเราเริ่มวางแผนวางไอเดียวางคอนเซ็ปต์กับร้านนี้ละผมอยากทำอะไรที่แตกต่างพอควรอยากเสิร์ฟซูชิที่มันคอมพลีทจริงๆอ่ะเช่นตั้งแต่เครื่องดื่มตั้งแต่อาหารยาวจนถึงแบบไข่หวานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดเสมอไข่หวานมันจะไม่ใช่ขนมหวานอย่างเดียวที่ร้านซูชิมีหรือว่าไอศครีมลูกนึงอะไรเงี้ยผมอยากมีขนมหวานจริงจังมีเพตติโพมีไวน์สาเกโปรแกรมที่มันแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยผมอยากทำร้านให้คนเห็นว่าคนไทยก็ทำได้นะทำแบบนี้มีความกลัวไหมว่าแบบเรากำลังทำอะไรอยู่ถ้าเรากลัวเราจะครึ่งกลางๆกับมันผมไม่เคยกลัวเลยผมมั่นใจตัวเองผมมั่นใจในทีมผมมั่นใจในหุ้นส่วนผมมั่นใจในร้านของตัวเองผมมั่นใจในสถานที่ตั้งแล้วมันไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับลุยก็ลุยเต็มที่ 100% ถึงมาถึงตรงนี้แล้วผมจะหยุดไหมผมก็คงไม่หยุดผมมีรุ่นหลังๆที่ผมต้องผลิตอีกคือทุกวันนี้ผมก็ต้องผลิตรุ่นน้องรุ่นอื่นตามขึ้นมาวงการอาหารมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้อยู่แล้วก็มันเป็นร้านที่ผมว่ามันให้ประสบการณ์ใหม่ผมไม่เคยได้รับประสบการณ์แบบนี้มาก่อนวันนั้นผมได้มาที่นี่ในวันที่ลูกค้าเต็ม20 กว่าที่นั่งทุกคนดูสนุกมากทุกคนมีความสุขมากและตรงกลางตรงนั้นที่คนรายล้อมมันคือพี่อยู่ครับเก่งมากเลยนะผมว่าพี่คงได้วายดีๆประสบการณ์ที่มันสนุกใช่ไหมผมว่าเนี่ยนี่คือร้านในฝันจริงๆแล้วครับรอมา44 ปีเองอันนี้เขาเรียกว่าดาชิครับพี่อันนี้คือฟิเลเราณปัจจุบันเลยเรากลับสู่ความเรียบง่ายกับความถูกต้องส่วนประกอบ3 อย่างเองผมใช้น้ำเขาเรียกซอฟต์วอเตอร์ทุกอย่างในร้านอ่ะ
มันเริ่มจากการทำซอสมันจะได้ไม่เพี้ยนคอมบุมันมีอุณหภูมิของมันที่มันจะแอคทีฟอ่อนไปรสชาติก็ไม่ออกแรงไปก็ขมเช่นกันกับปลาโอไลมันบ่งบอกถึงความเป็นเราณปัจจุบันตอนนี้ก็เราจะเล่าเรื่องราวเตรียมให้เขารู้ว่าเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้เจอคืออะไรเราเปลี่ยนมาขนาดไหนแล้วสิ่งที่ผมมองคือเราเปลี่ยนโดยการเราโตขึ้นซะมากกว่านิ่งขึ้นสุขุมขึ้นมันก็อยู่ในอาหารของเราหมดแล้วเป็นการจบที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะ ผมตามดูพี่อยู่นะ ขอบคุณมากเลยครับพี่อร่อยครับ ขอบคุณครับ